ได้รับสัญญาณ2 ทุ่มแล้วครับเกมเริ่มราชบุรีมิตรผลเก็บลูกเล่นครับถูกจากขวาไปซ้ายของจอโทรทัศน์ครับปกรณ์ปั่นโอ้ยบอลชน3 เหลี่ยมซับในอีซ้ายของเควินครับโอ้โหบอลหลุดกรอบโอ้โหเสาต้นนี้เชฟทีมเยือนไว้2 ครั้งแล้วนะครับโอ้โหดูอีกครั้งหนึ่งครับบอลของปกรณ์โค้งเสาแรกโดนเต็มเลยครับจังหวะซ้ำของเควินนี่ตรงนี้หลุดเยอะฟิลิปโรเลอร์ขยับขึ้นมาครับลากเข้าใส่เควินฟิลิปโรเลอร์ให้มาเด็ดยังได้อยู่ครับโรเลอร์ยิงซ้ายโอ้โหว่าเกือบสวบแสกหน้าใส่วรวุฒิศรีสุภาครับเจ้าตัวบินปัดทิ้งออกไปเปิดกันสนุกเลยนะครับทั้งเควินดิรมรำรวมทั้งฟิลิปโรเลอร์ด้วยครับปั่นซ้ายตรงนี้โอ้โหเกือบเสียบใต้คางครับไม่ฉลับนะครับบอลติดไซโป้งหรือว่าประตูก็ดักรอไว้แล้วครับดูจังหวะลุยขึ้นมาของท่าเรือนูรูนโอ้โหเหมือนโดนกันเองครับโดนพวกเดียวกันครับโอ้โหประตูตามไม่ทันแล้วนะครับแต่ว่าบอลฉลับนี่มันหลุดกรอบออกไปด้วยครับโอ้โหน่าเสียดายนะครับดูกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าสุดท้ายโดนใครนะครับจอดตรงนี้ของปกรณ์ตบกลับเข้ามาด้านในไปโดนศิวกรนะครับทำให้บอลลอยหลุดเสาแรกออกไปแต่ดูจังหวะตรงนี้ของดราแกนนะครับปั๊มแล้วเข้าทางครับยิงซ้ายแต่ว่าไปตรงตัวบิวลากเข้าใส่ครับบิวดีดซ้ายมาปฐมชัยได้แปะเอาทางโอ้โห1-0ครับเป็นราชบุรีมิตรผลที่บุกนำการท่าเรือนาที44ครับโอ้โหประตูแรกที่การท่าเรือเสียในฤดูกาลนี้นะครับมาจากนักเตะไทยครับปฐมชัยเสือสกุลราชบุรีมิตรผล FC ครับบุกมานำการท่าเรือแล้วครับ1-0ครับยิงเหมือนไม่ง้างยิงเหมือนไม่ได้ใส่แรงอะไรมากมายนักนะครับแต่มุมดิกเลยย้อนเข้าเสาแรกครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับบอลจากวิวเนี่ยแหละครับทางฝั่งซ้ายดึงตัวมา3นะครับหัวกะโหลกชุติพลแตะให้แล้วยิงขวาโอ้โหกระแทกไม่แรงเท่าไหร่ครับแต่ว่ามุมดิกเลยจากตรงนี้ก็น่าจะมีคนมาขวางหน้าขวางตาผู้รักษาประตูอยู่พอสมควรนะครับทำให้เขาอาจจะเห็นช้าครับเปลี่ยนจุดเพื่อให้ปกรณ์ลอง2 ไกลครับฉลับตัวบล็อกนูรุ่นยิงขวาบอลโค้งโอ้โหกลับมาได้ครับท่าเรือช่วงทดเวลาครับโดยนูรุ่นศรียังเกมครับสกอร์ 1-1จากจังหวะที่เล่นแล้วเสียดายบอลของราชบุรีมิตรผล FC นะครับสกัดได้แล้วบอลเข้าทางแล้วแต่พยายามจะดึงหลอกก่อนครับเรียบร้อยโดนโฉบบริเวณหัวกะโหลกแล้วยิงอย่างงามเลยครับรอไม่นานครับประมาณ2 นาทีเท่านั้นเองนะครับทางฝั่งของการท่าเรือตามตีเสมอได้แล้วครับจากนักเตะใหม่ครับนูรุนศรีหยัดเกมเสียประตูนาทีที่44นะครับมาได้คืนนาทีที่45-2ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้เหมือนไม่มีอะไรแล้วครับบอลมาแล้วแต่ตรงนี้ต้องชมว่านูรุนมาเร็วนะครับชุติพลเองก็ไม่ทันได้แก้ได้อะไรมากเท่าไหร่นะครับจับปุ๊บโดนแล้วครับเมเนเซสเองก็มาไม่เร็วพอนะครับโอ้โหแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับจบลงพร้อมเซนต์วิกครึ่งแรกของศึกปกรณ์ทุ่มให้กับเควินดวลกับฟิลิปโรเลอร์เควินเปิดแล้วเสาแรกยิงโอ้โหหักมาเจอซัวเรสเสาแรกแล้วตวัดด้วยซ้ายเข้าไปกับท่าเรือนำ 2-1นี่ก็ถือว่ายิงได้ต่อเนื่องเหมือนกันนะครับทางด้านของซัวเรสครับโอ้โหได้เวลาแซงเลยครับแบบนี้2-1นะครับแฟนเสียงเจ้าท่านี่ได้เคเลยกล้องจับมาที่โรเลอร์แน่นอนครับเป็นประเด็นจุดเริ่มก็ตั้งแต่ที่เขาไปปะทะด้านบนนะครับแล้วก็เสียเป็นบอลทุ่ม
แต่ดูครับจากนั้นเนี่ยมีไปแวะคุยกับผู้ช่วยนายไม่หน่อยนะครับไม่ลงมาสักทีจนทางด้านของเควินวิ่งแซงมาเลยครับสุดท้ายก็เอาไม่อยู่แล้วก็แน่นอนครับตบจากเส้นหลังเข้าไปเนี่ยหากองหน้าเจอโอกาสเป็นประตูสูงซึ่งเซอร์โจ โซเรสก็ทำได้ครับหกหลาเสาแรกประวัติทีเดียวหายเลยครับ โอ้ระพลิกได้ครับดากันบอสกุชได้ติดเครื่องแล้วภาพพาขึ้นมาครับดากันให้มาส่วนเลสโอ้โหไม่มีเหลือครับ3-1 นาที 68ครับท่าเรือออกนำ อยู่โดนแฮตทริกแล้วนะครับทางด้านของโซเรสครับโอ้บทจะเสียง่ายๆเลยนะครับจังหวะที่กองหลังเนี่ยเดินหน้าดันขึ้นไปหมดครับเราเป็นบอลที่พยายามจะยิงไกลล็อกมาแล้วขโมยกลับมาได้เรียบร้อยเลยครับนำก่อนแต่โดนนับ 1, 2 และ 3 เข้าเวลาครับราชบุรีดูครับบุกเขาอยู่ดีๆแท้ๆครับโอ้โหตามไม่ทันนะครับทางอภิวัตรรวมทั้งภูริทัศน์ตัวสุดท้ายที่วิ่งซ้อนมาซามี่เนี่ยระยะวิ่งมันไกลมากครับโดนโต้กลับแบบนี้ก็ไม่เหลือครับเซอร์โจ โซเรสนะครับประตูที่ 4 แล้วครับที่เขาทำได้ในฤดูกาลนี้ในช่วงแรกที่มีข่าวที่เลือกระหว่างบารัมเนบีฮีกับโซเรสเนี่ยก็มีหลายเสียงว่าทำไมไม่เลือกบารัมนะครับนี่น่าจะเป็นคำตอบได้แล้วครับ3 เกมผ่านเนี่ย3 เกมที่กำลังจะผ่านเนี่ยนะครับเมเนเซสโอ้โหดึงจังหวะเมเนเซสหาช่องเองจ่ายทะลุมาทางซ้ายได้ชาร์จโอ้โหขังซูอิลครับซัดให้ราชบุรีพิผลไล่มา2-3ครับโอ้โหเมเนเซสให้ร้ายจริงๆครับเนี่ยได้เล่นกับบอลบ่อยขึ้นนะครับการออกบอลในจังหวะได้เสียงของ